เด็กๆคุณลุงกนกที่เราอยากจะมาขอความรู้อยู่ที่นี่พอดีเลย สวัสดีครับคุณกนกครับ สวัสดีครับ เด็กๆเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมที่นี่ต้องสร้างบ้านให้เรืออยู่ด้วย เริ่มต้นมาจากคุณพ่อคือท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขาวมารา ท่านเคยเป็นครูสอนโรงเรียนช่างต่อเรือตั้งแต่2501ทีนี้ท่านก็เห็นว่าในอนาคตเนี่ยเรือจะสูญหายไปจากท้องน้ำก่อนที่ท่านจะเกษียณจากอายุราชการท่านก็เลยเก็บเรือแล้วก็ทำเรือจำลองมารวบรวมไว้ แต่เนื่องจากงบประมาณเรามีไม่มากนัก ก็จึงต้องขายที่นาของคุณแม่ที่ปทุมธานีมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้พวกเราเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นเรือซึ่งมันจะหมดไปจากท้องน้ำแล้วนะครับ